สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องรีวิวสกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมใครเคยมีความรู้สึกเหมือนอิงไหมครับว่าการลองเปิดสกินแคร์ขวดใหม่ใช้เนี่ยมันมาพร้อมความตื่นเต้นความหวังว่าผิวของเราเนี่ยมันจะสวยเนียนอิ่มฟูแต่ลึกๆเนี่ยมันก็มีความกลัวนะครับว่าเราจะแพ้ไหมนะครับสิวจะแย่ลงไหมการใช้สกินแคร์ใหม่เนี่ยมันก็เหมือนการเสี่ยงโชคเหมือนกันถึงบางครั้งจะอ่านส่วนผสมมาดีแค่ไหนแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วมันก็มีโอกาสที่ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ยมันจะไม่เข้ากับผิวของเราเช่นกันอิงถือเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในการรีวิวทั้งส่วนผสมแล้วก็ผลลัพธ์หลังจากการได้ลองใช้แล้วนะครับวันนี้เนี่ยอิงเลยอยากจะมารายงานผลครึ่งปีแรกนะครับมีสกินแคร์ตัวไหนที่น่าสนใจจากมุมมองส่วนผสมจนทำให้อิงได้หยิบมาลองใช้และผลของการใช้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับซึ่งเดี๋ยวอิงจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันกลุ่มที่ใช้แล้วดีจนอยากจะซื้อซ้ำกลุ่มที่เฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวจะทนใช้ให้จนหมดและกลุ่มที่ไม่ไหวแล้วนะครับใช้ต่อไม่ไหวจริงๆและแน่นอนนะครับตามประเพณีคลิป empty ของช่องพลิกหลังกล่องเนี่ยเราจะมีอัปเดตวิธีการแยกขยะนะครับแล้วก็โครงการกับมูลนิธิต่างๆที่สามารถส่งขยะสกินแคร์ไปได้ในปีนี้ซึ่งปีนี้เนี่ยอิงได้พาร์ทเนอร์กับทางกทมด้วยนะครับเพื่อร่วมกิจกรรมบ้านนี้ไม่เทรวมรณรงค์วิธีการแยกขยะให้ถูกต้องกันด้วยเพราะดูแลผิวแล้วก็ต้องดูแลโลกด้วยนะครับรอติดตามได้ในช่วงท้ายของวิดีโอเลยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าตัวแรกนี่ก็คือ Bioderma Sensibio Defensive Serum ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่อิงพูดถึงในวิดีโออัปเดตรูทีนประจำปี 2024 ไปแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยใช้หมดมาประมาณ4ขวดแล้วนะครับอันนี้เพิ่งเริ่มขวดใหม่เลยแล้วก็มีตุนไว้ที่บ้านอีกประมาณ 3-4 ขวดเลยรวมๆกันเนี่ยหมดไปน่าจะเกือบหมื่นแล้วกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปกติเนี่ยอิงจะเป็นคนพยายามไม่ซื้อสกินแคร์แพงๆเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนี้มันรักมากจริงๆวันไหนที่รู้สึกว่าผิวแดงจากการผลัดเซลล์เยอะเกินไปเนี่ยโบกตัวนี้ลงไปนะครับวันรุ่งขึ้นหรือว่าบางครั้งเนี่ยในวันเดียวกันเลยเนี่ยรู้สึกว่าผิวมันแดงมันระคายเคืองน้อยลงมีหลายโมเมนต์ที่ทำให้อิงรู้สึกว่ามันไม่ได้มโนไปเองวันนี้ผิวได้รับการบำรุงอะไรสักอย่างที่ทำให้มันแดงน้อยลงจริงๆอาจจะเป็นสารสกัดจากตังเซียมในนี้ก็ได้นะครับที่เขาบอกว่าช่วยลดอาการอักเสบหรือว่าอาจจะเป็นส่วนผสมสิทธิบัตรของ Bioderma ก็ได้นะครับตัว DAF patent เขาเคลมว่ามันช่วยลดสาร IL-8 นะครับเป็นตัวที่กระตุ้นการอักเสบของผิวเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยดูส่วนผสมแล้วดีลองใช้จริงแล้วก็ดีจริงๆนั่นแหละสำหรับอิงขอให้อยู่ในกลุ่มดีจนซื้อซ้ำในครึ่งปีแรกนี้นะครับตัวต่อไปนะครับคือ Anua Heart Leaf Quercetinol Pore Deep Cleansing Foam ราคา399 บาทสำหรับ150 ml ตัวนี้เนี่ยเป็น cleanser ที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาส่งมาให้อิงตั้งนานแล้วนะครับแต่น้องเนี่ยตกไปอยู่ในหลุมดำสกินแคร์ของอิงนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มีคนส่งของมาให้ลองเยอะมากอิงลองไม่หมดจริงๆนะครับจนเมื่อเดือนที่แล้วกับเดือนนี้เนี่ยอิงมีงานที่ต้องเซ็ตผมเยอะมากแล้วส่วนผสม hair care เนี่ยมันรู้สึกว่าไปอุดตันตรงหน้าผากแล้วก็กรอบหน้าอิงนะครับก็เลยถึงเวลาที่ต้องหาอะไรที่มันรู้สึกว่าทำความสะอาดได้ล้ำลึกกว่าปกตินิดนึงได้เลิกคุยหลุมดำเพื่อหาสกินแคร์ผลัดเซลล์ผิวแบบเร่งด่วนส่วนผสมในตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสะดุดตาอิงนะครับก็เลยหยิบมาลองใช้ดูตอนแรกเนี่ยอิงเห็นมันเป็นเม็ดสีน้ำตาลในเนื้อโฟมนะครับก็รู้สึกไม่ค่อยกล้าใช้มองแบบแรกเนี่ยมันเหมือนกับเนื้อสครับนะครับแต่ว่าพอมาลองจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้บาดผิวเลยมันคือสารสกัดจากใบพลูคาวหรือว่าใบ heart leaf นะครับที่สามารถช่วยต้านแบคทีเรียได้ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ส่วนผสมของ hectorite clay 1% เป็นส่วนผสมที่มีฤทธิ์ของการช่วยจับกับความมันส่วนเกินต่างๆนะครับรวมถึงพวก product หรือว่าการอุดตันที่อาจจะเกิดอยู่บนผิวของเราแล้วก็ดึงมันออกมาให้สามารถล้างไปกับน้ำได้เวลาเริ่มใช้เนี่ยมันจะมีสีขาวๆเหมือนกับ clay mask เลยนะครับแต่ว่าจากประสบการณ์ของอิงเนี่ยรู้สึกว่า clay ตัวนี้มันอ่อนโยนกว่า clay ทั่วไปมากๆดึงความมันออกจากผิวได้โดยที่ไม่รบกวนเกราะป้องกันผิวนะครับแล้วในนี้เนี่ยเขาก็มีส่วนผสมของ betaine salicylate 0.5% เป็นโมเลกุลที่ประสานกรด BHA หรือว่า salicylic acid ที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับเข้ากับส่วนผสม betaine ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นสิ่งที่ได้ออกมาเนี่ยก็คือกรดที่ผลัดเซลล์ผิวได้อ่อนโยนกว่า salicylic acid ประมาณ2เท่านะครับแล้วตัวนี้เขาก็มีส่วนผสมของ anti sebum P complex ด้วยนะครับเป็นส่วนผสมที่กำลังฮิตมากในสกินแคร์เกาหลีหลายยี่ห้อในช่วงนี้เป็นกลุ่มสารสกัดจากธรรมชาตินะครับที่สามารถช่วยคุมการผลิตน้ำมันบนผิวได้ดีอิงว่าเป็น cleanser ที่เหมาะกับคนที่ต้องการแบบ deep clean จริงๆนะครับส่วนตัวเนี่ยอิงอาจจะไม่ได้ใช้ทุกวันอาจจะใช้แค่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งหรือว่าวันเว้นวันหรือแค่ช่วงไหนที่รู้สึกว่าผิวมันเริ่มอุดตันจากความมันการแต่งหน้าการทำผมต่างๆนะครับใช้สลับเป็น skin cycling กับ cleanser ปกติที่ไม่มีสาร active ก็ได้นะครับอย่างเช่นAnuaเขาก็มีอีกสูตรนะครับชื่อว่า Heart Leaf Succinic Moisture Cleansing Foam ก็ได้เหมือนกันนะครับจริงๆส่วนผสมในนี้มันคล้ายๆหรือว่าทำให้นึกถึงตัว CeraVe Blemish Control Cleanser นะครับใช้ hectorite เหมือนกันนะครับแล้วก็มี salicylic acid ด้วยราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ CeraVe เนี่ยเขาจะเน้นเป็นกลุ่มเซรามายด์ในขณะที่ตัวนี้เขาจะเน้น hyaluronic acid หลายขนาดโมเลกุลช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ส่วนผสมปลอบประโลมผิวอย่างเช่นสารสกัดจากใบพลูคาวเหมือนเป็น CeraVe เวอร์ชันเกาหลีเน้นสารสกัดธรรมชาติมากกว่านะครับสำหรับอิงขอให้อยู่ในกลุ่มดีจนซื้อซ้ำในครึ่งปีแรกนี้นะครับตัวต่อไปคือ The Inky List Tripeptide Plumping Lip Balm นะครับเป็นลิปออกใหม่จาก The Inky List นะครับตัวนี้เนี่ยบอกตรงๆว่าอิงมีความคาดหวังที่สูงมากช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยนอกใจ
ไปลองใช้ลิปใหม่เลยนะครับแต่ว่าไหนๆแบรนด์โปรดตลอดการของอิงเนี่ยออกสินค้ามาใหม่แล้วก็อยากจะซัพพอร์ตอยากจะซื้อมาลองตัวนี้เนี่ยเขามีน้ำมันดีๆช่วยเคลือบปากเยอะมากแล้วก็มีเพปไทด์ตัว Matrixyl Sense 6ด้วยนะครับเป็นตัวเดียวกับที่อิงใช้ในตัว Ingood Retinol Repair Shot เลยสามารถช่วยลดริ้วรอยได้ดีนะครับแล้วก็สามารถทำให้ปากเนี่ยมีความอิ่มฟูมากขึ้น On paper เนี่ยส่วนผสมทุกอย่างในนี้มันดีมากๆน่าใช้สุดๆแต่หลังจากที่ลองใช้จริงเนี่ยส่วนตัวแอบผิดหวังอิงรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยให้ปากเนี่ยหายแตกเท่าไหร่เวลาทาเนี่ยมันรู้สึกว่าปากมันไม่ได้นุ่มนะครับรู้สึกว่ามันเป็นน้ำมันลื่นๆที่อยู่ด้านบนที่ไม่ได้ลงไปบำรุงข้างล่างอารมณ์คล้ายๆกับเวลากินเนื้อย่างแล้วก็เอาไปจิ้มน้ำมันงานะครับแล้วน้ำมันงามันเคลือบปากอยู่ด้านบนแล้วเวลาที่เม้มปากเนี่ยมันสัมผัสได้ถึงเซลล์ผิวที่แตกๆเป็นเกล็ดเสียดสีกันอยู่นะครับทำให้อิงเนี่ยเริ่มมีนิสัยอยากจะแกะปากขึ้นมาแล้วตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างหลุดง่ายมากๆเลยเช่นกันนะครับรู้สึกว่าเวลาดื่มน้ำครั้งเดียวเนี่ยก็หายไปหมดเลยอิงว่าอาจจะโอเคสำหรับคนที่ไม่ได้ปากแห้งปากแตกมากนะครับแต่ว่าสำหรับอิงเนี่ยเอาไม่ค่อยอยู่แต่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วไม่ได้แพ้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะลองทนใช้ให้จนหมดแต่ก็คงไม่ได้ซื้อซ้ำแล้วนะครับจริงๆ The Ordinary แบรนด์คู่แข่งของ The Inky List เนี่ยเขาเพิ่งออกลิปใหม่มาอีกตัวนึงน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับแพคเกจิ้งก็ดูดีมากๆเดี๋ยวอิงจะไปลองซื้อมาเปรียบเทียบกันดูนะครับตัวต่อไปก็คือ VT Cica Riddle Shot ราคาประมาณ 1,000 บาทสำหรับ50 ml นะครับตัวนี้เนี่ยยอมรับเลยว่าซื้อมาเพราะกระแสถึงเราจะพูดทุกวันว่าหยุดเป็นเหยื่อของการตลาดแต่อิงเองนี่แหละเป็นคนที่มีโมเมนต์ที่เรียกว่า lapse of judgment บ่อยมากเพราะตัวนี้เนี่ย beauty blogger ทุกคนรีวิวแบบอวยช่ำบอกว่าเปลี่ยนชีวิตนะครับผิวเรียบเนียนดูขุมขนกระชับกดใส่ตะกร้าเลยสิครับรออะไรจนกระทั่งของมาส่งแล้วนะครับอิงเพิ่งมาเข้าใจว่าส่วนผสมแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาใช้มันคืออะไรจริงๆอิงได้พูดถึงไปในวิดีโอเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นแล้วแหละว่าในนี้เนี่ยเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า spicules มันคือโครงร่างของฟองน้ำทะเลที่โดนบดจนละเอียดนะครับถ้าเกิดซูมเข้าไปดูหน้าตาของเขาเนี่ยมันจะเหมือนกับอาวุธทรมานนักโทษโบราณนิดนึงมีงานวิจัยที่ทำบนผิวสัตว์แล้วก็ผิวเทียมนะครับที่ชี้ว่า spicules เนี่ยเขาจะเจาะทะลุเข้าไปสร้างบาดแผลในเกราะป้องกันผิวก็เลยทำให้ตัวสารในสกินแคร์เนี่ยมันซึมเข้าผิวผ่านแผลพวกนี้ได้ส่วนตัวเนี่ยอิงไม่ชอบคอนเซปต์เลยนะครับฟังแล้วก็รู้สึกว่าหดหู่นิดนึงแต่หลังจากที่ลงวิดีโออันนั้นไปเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็ทักมาบอกว่าคุณอิงไปลองใช้ก่อนนะครับผิวมันเรียบเนียนจริงๆคุณอิงหรือว่าแคชฟินี่ต้องมีการเข้าใจผิดจะลองขอร้องให้เขาสืบสวนดูไหมแซงดีเหลือเกินนะแกไม่เชลเลวจริงโอเคยอมแล้วไปลองดูสัก1แมตช์มาแล้วเรียบร้อยเพื่อมีความเข้าใจผิดจริงๆแต่ผลคือมันแสบผิวอิงมากทุกคนทาตอนเช้าเนี่ยตอนบ่ายๆนะครับยังรู้สึกแสบยังรู้สึกแบบจับผิวแล้วเจ็บอยู่เลยอะเจ็บแบบส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีนัยสำคัญนะคุณนะแล้วมันล้างไม่ออกด้วยเพราะว่าไอตัวเข็มพวกนี้มันฝังเข้าไปในผิวเรียบร้อยแล้วตอนตกเย็นเนี่ยจำได้ว่ามีผื่นคันแบบแดงๆเป็นตุ่มขึ้นมาด้วยนะครับน่าจะเป็นอาการแพ้เลยยอมรับว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยตื่นมารู้สึกว่าผิวมันอิ่มมันฟูผิดปกติมันเป็นความกระชับฟิลเหมือนตอนเราทำเลเซอร์หรือว่าฉีดหน้ามาสดๆร้อนๆออกมาจากคลินิกแล้วหน้ามันยังระบมยังบวมอยู่สรุปคือความอิ่มหรือว่าความอักเสบก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวได้ลองแล้วและขอยอมแพ้จริงๆผิวของอิงน่าจะเซนซิทีฟเกินไปนะครับใช้ไม่ไหวขอให้อยู่ในกรุ๊ปทนใช้ต่อไม่ไหวแล้วนะครับตัวต่อไปที่ใช้หมดแล้วก็คือ Bioderma Sensibio H2O Micellar Cleansing Water นะครับคือในชีวิตนี้ใช้หมดมาเป็น10ขวดแล้วแหละแต่อันนี้น่าจะเป็นขวดสุดท้ายคิดว่าคงไม่ได้ซื้อซ้ำหรือว่าคงซื้อน้อยลงแล้วกันอะเพราะว่าตอนนี้ Micellar ดอกบัวไร้สำลีของอิงกุออกแล้วนะครับวันที่ลงคลิปนี้เนี่ยน่าจะวางขายแล้วแต่ว่าแค่ที่ Eve and Boy อย่างเดียวก่อนนะครับเป็นตัวที่อิงทำมาเพื่อลดขยะ single use ที่เกิดจากการใช้สำลีและลดการระคายเคืองจากการถูสำลีบนหน้าบ่อยๆด้วยนะครับ Surfactant ดีมากนะครับใช้ PEC 6เหมือนกับใน Bioderma เลยเดี๋ยวเราจะวางขายออนไลน์วันที่7 สิงหาคมนะครับซึ่งเดี๋ยวอิงค่อยมาเล่าส่วนผสมแรงบันดาลใจแล้วก็ความจึ้งของน้องแบบเต็มๆให้อีกทีอาทิตย์หน้านะครับตัวต่อไปก็คือ Dr. G Red Blemish for Men All in One Wash อันนี้เป็น cleanser อาบน้ำของ Dr. G นะครับแบรนด์นี้เนี่ยเขามี line for men หรือว่าสำหรับผู้ชายนะครับมีผลิตภัณฑ์ดีๆหลายตัวมากซึ่งจริงๆเนี่ยอิงไม่ได้เห็นด้วยกับการแยกสกินแคร์ตามเพศหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเราลองส่องกล้องเข้าไปดูผิวผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยโดยที่ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนเนี่ยเราไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับว่าผิวอันไหนของผู้ชายผิวอันไหนของผู้หญิงเราถึงต้องเลือกซื้อสกินแคร์ตามปัญหาผิวที่เรามีนะครับไม่ใช่ตามเพศของเราแต่อย่างน้อยอิงว่า line for men ของ Dr. G เนี่ยเขาทำสูตรออกมาได้ดีมากผู้หญิงทุกคนอย่ามองข้ามเขาไม่ได้เหมือนพวกสครับผิวเผยชั้นกระดูกนะครับของพวก Nivea หรือว่า Garnier สมัยก่อนแต่เขาพัฒ
นามาไกลกว่านั้นมากส่วนผสมที่น่าสนใจในนี้มีอยู่2ตัวแรกก็คือ salicylic acid ช่วยผลัดเซลล์ผิวช่วยลดสิวแล้วก็ขดคุดตามตัวและอีกส่วนผสมหนึ่งที่ชอบมากๆเลยแล้วก็ไม่เคยเห็นใส่มาใน cleanser สำหรับ body มาก่อนเลยนะครับก็คือตัว zinc ricinoleate เป็นส่วนผสมที่สามารถทำหน้าที่เป็นกรงขังพวกกลิ่นเหม็นที่มาจากเหงื่อแล้วก็แบคทีเรียของร่างกายได้แล้วก็เมื่อเขาจับอยู่ในกรงแล้วเนี่ยมันจะทำให้โมเลกุลเหล่านี้ไม่ระเหยออกไปในอากาศจนกลายเป็นกลิ่นเหม็นที่เราสามารถสัมผัสได้นะครับพูดง่ายๆว่าทำให้กลิ่นเหม็นมันไม่แพร่กระจายเป็นเทคโนโลยีที่เก๋มากๆเลยนะครับเหมาะกับการใช้ควบคู่กับพวก antiperspirant นะครับหรือว่ากันเหงื่อด้วยสารส้มหรือว่าอลูมิเนียมต่างๆเป็นกลไกลดกลิ่นตัวแบบใหม่ที่อิงว่าน่าสนใจนะครับและแน่นอนเขาก็มีสารสกัดจากใบบัวบกที่เป็น signature ของแบรนด์ Dr. G นะครับสามารถช่วยลดอาการอักเสบแล้วก็ปลอบประโลมผิวได้ดีและตัวนี้ก็ให้ฟองดีนะครับขวดใหญ่ใช้แบบจุใจไปเลยส่วนตัวอิงชอบมากๆเลยนะครับขอให้อยู่ในกลุ่มใช้หมดแล้วซื้อซ้ำตัวต่อไปนะครับก็คือยาสีฟันเด็กโคโดโมโอเคหมอฟันทุกคนอย่าเพิ่งหยิกหัวอิงคืออิงเป็นคนที่แพ้ยาสีฟันหนักมากและจะไม่มีวันเข้าใจว่าทำไมคนคิดสูตรยาสีฟันผู้ใหญ่เนี่ยถึงไม่เคยคุยกับคนคิดสูตรสกินแคร์บ้างเลยเหรอเพราะยาสีฟันเนี่ยมันโดนผิวหนังบริเวณริมฝีปากของเราวันละ2 ครั้งเป็นอย่างต่ำถ้าลองคิดดูดีๆเนี่ยน้องแทบจะเรียกว่าเป็นลิปมาสก์ได้แล้วและมาสก์อะไรทำไมต้องเผ็ดเหมือนหม่าล่าเย็นถึงกระดูกนะครับกลิ่นน้ำหอมแรงจนคุณน้าโจมาโลนตกงานและสารทำความสะอาดหรือว่า surfactant เนี่ยแรงเหมือนกับน้ำยาซักผ้าปากอิงเนี่ยแตกคล้ำจากการใช้ยาสีฟันผู้ใหญ่มาเยอะมากก็เลยลองตัดสินใจมาใช้ยาสีฟันเด็กดูซึ่งส่วนตัวเนี่ยอิงลองมาหลายยี่ห้อมากๆแล้วนะครับคิดว่าโคโดโมตัวเนี้ยตอบโจทย์ประมาณหนึ่งเขามีฟลูออไรด์มาให้ 1,000 ppm นะครับซึ่งมันก็น้อยกว่าที่ผู้ใหญ่ควรจะได้นิดนึงแต่ส่วนตัวเนี่ยอิงแก้เกมโดยการใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีฟลูออไรด์มาเพิ่มนะครับแล้วก็เลือกตัวที่มันไม่แสบปากแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นหรือว่าน้ำหอมแรงคิดว่านะตอนนี้เป็นโซลูชันที่ balance ได้ดีนะครับเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาริมฝีปากแพ้ง่ายแบบอิงก็ลองไปพิจารณาดูได้นะครับหรือว่าใครมีอะไรแนะนำก็ช่วยบอกอิงด้วยจนกว่าอิงจะทนไม่ไหวแล้วก็ทำยาสีฟันขายเองเลยข้อเสียอย่างเดียวของตัวนี้เลยนะก็คือมันอร่อยมากทุกคนใครเป็นเหมือนกันไหมคนที่กินของหวานเสร็จแล้วอยากกินของคาวต่ออ่ะจะเจอปัญหานี้กับยาสีฟันตัวนี้แน่นอนแปรงฟันเสร็จน้ำลายไหลท้องร้องกินข้าวต่อต้องแปรงฟันใหม่สรุปฟันสะอาดกี่โมงละครับมาถึงช่วงอิงแยกขยะใน1 ปีนี้มีบรรจุภัณฑ์มากกว่า 120,000 ล้านยูนิตที่ถูกสร้างขึ้นในวงการบิวตี้อย่างเดียวนะครับและประเทศไทยนี่ก็เป็นผู้สร้างขยะพลาสติกที่ปล่อยลงสู่ท้องทะเลมากเป็นอันดับ5ของโลกอิงเองก็เป็นคนหนึ่งที่สร้างขยะจากวงการบิวตี้มหาศาลเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมิชชั่นของอิงก็คือการช่วยปลูกฝังวัฒนธรรมการต่ออายุขยะให้กับชาวช่องทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาทบทวนวิธีการแยกขยะสกินแคร์เบื้องต้นแบบเข้าใจง่ายสุดๆไปเลยนะครับอย่างแรกที่เราต้องทำเลยเนี่ยก็คือแยกขยะตามวัสดุต่างๆอย่างเช่นอะไรที่เป็นวัสดุแก้ววัสดุเหล็กหรือว่าวัสดุพลาสติกเนี่ยก็ต้องแยกออกจากกันเพราะว่าการรีไซเคิลแตกต่างกันอาจจะต้องส่งไปคนละที่นะครับยกตัวอย่างนะครับหัวปั๊มบางทีเนี่ยเขาจะมีสปริงเหล็กอยู่ด้านในถ้าเกิดเราแงะมันออกมาไม่ได้เนี่ยก็แปลว่าสิ่งนี้มันจะไม่สามารถรีไซเคิลได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าไม่ใช่โมโนแมทเรียลหรือว่าไม่ใช่วัสดุเดียวนั่นเองต่อไปในหมวดพลาสติกเองเนี่ยเขาก็มีพลาสติกหลายประเภทเช่นกันนะครับสามารถสังเกตได้จากเลขบนบรรจุภัณฑ์เลยซึ่งสิ่งที่ควรทำเนี่ยก็คือแยกพลาสติกออกตามประเภทพวกนี้ให้ได้มากที่สุดเพราะบางโครงการเนี่ยเขาก็จะรับแค่พลาสติกบางประเภทเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราทำการแยกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับตากให้แห้งสิ่งที่แนะนำเลยนะครับก็คือให้มีถังแยกวัสดุเตรียมรอเอาไว้ที่บ้านเลยจะดีมากๆอย่างที่ออฟฟิศอิงกุเองเนี่ยเราก็มีถังเตรียมรอไว้สำหรับพนักงานทุกคนเลยไม่ใช่แค่ใช้แยกขยะสกินแคร์นะครับแต่ว่าแยกขยะทุกอย่างได้เลยพร้อมส่งไปให้โครงการต่างๆเพื่อทำการรีไซเคิลได้เลยซึ่งสำหรับโครงการต่างๆที่สามารถแนะนำได้ในปีนี้เนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่ไว้ให้ใน description box ด้านล่างแต่ละที่ก็มีจุดรับที่แตกต่างกันนะครับบางที่เนี่ยอาจจะจ่ายเงินเพื่อรับขยะเราด้วยซ้ำแต่วันนี้เนี่ยทางกทมเขาก็ได้จัดกิจกรรมบ้านนี้ไม่เทรวมอยู่ด้วยเป็นพื้นที่แล้วก็กิจกรรมที่ทางกทมเนี่ยเขาจัดขึ้นมานะครับเพื่อพยายามรณรงค์การแยกขยะแล้วก็มีโครงการกับจุดรับขยะที่น่าสนใจมากๆเลยในเดือนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวอิงไปอธิบายเพิ่มเติมในตัวงานเลยดีกว่าตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขตดินแดงเรียบร้อยแล้วนะครับกับงานบ้านนี้ไม่เทรวมนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่ทางกทมเขาจัดที่เขตนี้นะครับข้างในเนี่ยมีจุดแยกขยะเยอะมากมีหลายโครงการมานะครับเดี๋ยวอิงจะพาไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับมี2โครงการที่ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับอันแรกชื่อว่า Waste by นะครับและอันที่2เนี่ยก็คือ Recycle Day เขาจะเป็นแอปนะครับให้โหลดแล้วก็สามารถนัดเวลาให้เขาเนี่ยเข้ามารับขยะได้ถึงบ้านเลยนะครับส่วนทาง Recycle Day เนี่ยเขาจะรับขยะที่แบบหลายๆคนไม่รับกันนะครับอย่างเช่นเศษอาหารหรือว่าขยะติดเชื้อด้วยนะครับก็ลองเข้าไปดูในแอปได้เลยนะครับ
อย่างที่บอกไอ้เนี่ยพลาสติกมันมีหลายประเภทใช่ไหมครับซึ่งบางทีเนี่ยมันก็อาจจะสังเกตยากนิดนึงนะว่าพลาสติกตัวไหนมันเป็นประเภทไหนกันแน่เราก็แยกไม่ค่อยถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีพนักงานคอยช่วยเราด้วยนะครับว่าพลาสติกแต่ละประเภทเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็สามารถรีไซเคิลได้หรือไม่นะครับวันนี้เราก็รวบรวมของพนักงานทุกๆคนหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวจะเอามาแยกขยะแล้วก็รีไซเคิลที่งานกันเลยนะครับจริงๆเราซื้อหมดเลยเพราะว่ารีไซเคิลได้หมดเลยถ้าทำมาอย่างเงี้ยดีมากครับแยกฝาออกมาให้ด้วยตัวนี้เป็น PET นะครับถ้าไม่แยกมาส่วนมากมันจะกลายเป็นขยะกำพร้าซาเล้งหรือว่าร้านค้าทั่วไปเขามักจะไม่ซื้อนะครับเราอาจจะเคยเห็นคล้ายๆพวกน้ำดื่มที่เป็นพวกน้ำดื่มวิตามินอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าแยกมาแล้วเอามาส่งที่ถูกต้องแบบนี้จะสามารถรีไซเคิลได้อันนี้เราสามารถมาบริจาคได้ตัวพวกนี้จะถูกคัดแยกออกมาแล้วก็ช่วยเป็นค่ารถให้โครงการขยะกำพร้าเนี่ยมันยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าถ้าอยู่ตามบ้านเนี่ยก็มีผู้ให้บริการหลายเจ้านะครับของผมมาจากเวลเบสหรือว่ามาจากเวสบายมาจากรีไซเคิลเดย์เนี่ยหลายๆเจ้าในกทมปริมณฑลเนี่ยเขาก็เรียกว่าถ้ามีจำนวนประมาณนึงเนี่ยถ้าเราแยกแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะโทรเรียกผู้ให้บริการที่เข้ามารับที่บ้านหรือเราสะดวกมาส่งเองก็เช็คที่ N15 นะครับเขาจะเข้ามารับทุกๆวันเสาร์หรืออาทิตย์แต่ละสัปดาห์มาส่งแบบนี้ได้เลยอยู่ที่ว่าเราอยากจะทำบุญหรือเราอยากจะทำเป็นรายได้สะดวกมากเลยครับมีหลายโครงการให้เลือกนะครับคือแบบแล้วแต่จุดประสงค์เลยว่าเราอยากจะแบบทำบุญหรือว่าอยากจะได้เป็นเงินเล็กๆน้อยๆจากขยะของเราก็ได้เหมือนกันใช่ครับขอบคุณนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งในโครงการที่เพื่อนๆทุกคนอาจจะคุ้นชื่อคุ้นตากันบ้างนะครับเพราะว่าอิงก็เคยพูดถึงบ่อยมากมาหลายปีแล้วบนช่องนะครับแล้วก็อิงกูเองก็แนะนำโครงการนี้เป็นประจำนั่นก็คือ N15 นะครับจุดเด่นของโครงการนี้ก็คือเขารับขยะกำพร้าหรือว่าขยะที่หลายๆครั้งมันไม่สามารถรีไซเคิลที่อื่นได้แล้วเพราะว่าเขาจะนำไปเผาไปทำเป็นพลังงานเชื้อเพลิงนะครับยกตัวอย่างเช่นบรรจุภัณฑ์สกินแคร์บางอันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่โมโนแมทีเรียลไม่สามารถแยกออกมาได้แล้วอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นหลอดที่ข้างนอกเป็นกระดาษข้างในเป็นพลาสติกหรือว่าหัวปั๊มที่เป็นพลาสติกแต่ว่ามีสปริงเหล็กอยู่ด้านในเนี่ยไม่สามารถแกะออกมาได้ไม่สามารถรีไซเคิลได้จริงๆเนี่ยส่งมาให้ N15 ได้เลยนะครับเขารับหลายอย่างมากนะครับทุกวัสดุเลยใช่อย่างแท่งลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยที่ข้างในมันอาจจะยังมีเนื้ออยู่ไม่สามารถแยกออกมาได้ก็ส่งไป N15 ได้เลยนะครับเขาจะมีข้อยกเว้นแค่นิดนึงเท่านั้นนะครับก็คืออะไรที่เป็นแก้วอะไรที่เป็นแบบหมึกหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์สิ่งเงี้ยมันไม่สามารถเผาได้นะครับเพราะอาจจะเป็นอันตรายได้ที่เห็นวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบปลายน้ำมากๆเลยนะครับก็คือใช้สกินแคร์หมดแล้วสามารถรีไซเคิลยังไงได้บ้างนะครับแต่ว่าในฐานะผู้บริโภคคนนึงเนี่ยคิดว่าเราก็อาจจะคำนึงแบบต้นน้ำกว่านั้นก็ได้เช่นกันนะครับเลือกซัพพอร์ตเลือกที่จะลงเม็ดเงินกับแบรนด์ที่เราคิดว่าเขาคิดมาหรือว่าเขาคำนึงมาถึงวัสดุแล้วก็ recyclability ตั้งแต่ในขั้นตอนนั้นแล้วก็จะดีมากๆเลยนะครับที่เรามาวันนี้เนี่ยบอกตรงๆว่าเราเห็นขยะสกินแคร์น้อยมากๆเลยนะครับจริงๆน่าจะเป็นขยะจากวงการแบบอาหารหรือว่าแพคเกจจิ้งอื่นๆซะมากกว่าซึ่งก็ยิ่งทำให้เราอยากจะช่วยรณรงค์เลยเพราะว่าขยะสกินแคร์เนี่ยเป็นอะไรที่เกิดขึ้นเยอะมากๆเลยเพราะว่าหลายๆคนใช้เสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเอาไปทิ้งทั่วไปนะครับมันกลายเป็นขยะกำพร้าที่รู้สึกว่ามันมี potential ที่จะสามารถนำมารีไซเคิลได้แต่ว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับว่าจริงๆเราผิวสวยแล้วโลกก็ต้องสวยด้วยนะครับขยะสกินแคร์ยากไม่ได้ยากเลยถ้าเกิดเราทำให้เป็นนิสัยนะครับมีโครงการมากมายที่สามารถช่วยซัพพอร์ตได้บางอันก็สามารถคืนรายได้ให้กับเราได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยที่ให้อิงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเพื่อนๆทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย